มันเคยมันพุ่งห้องโกนยังเอาได้เอาบ่ไอ้ที่ให้อีกก่อนนะมันไอ้ยังทานเลยมันปีพอเด็กพอเด็กตรงยังด่าเอ้ยงั้นก็ลุ้นนมปุ้มมาฮอตบัตรบ้องงั้นก็มาห้องอันเมื่อพอหน้าวันอันเดียวอันนี้มันคือซ้ำคนที่เราจะรับเคยได้อีกอันนี้คงโตยืดอีกแค่แค่ไหนมาเคยแล้วอันนี้ยูที่ก่อนนี่เลยน่าจะได้อีกเหรอได้เจ้าองค์การได้จ้าองค์เยอะไอ้ร้อนน่ะขอบคุณ